ต็มด้วยแสงแห่งหนังสือวางสร้างโลกอย่างแรงห้องสมุดประชาชนเต็มด้วยไฟฝันเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาเรียนกันอ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคนความรู้บินไกลให้ใจข้ามขอบฟ้าสร้างฝันให้สูงส่งเป็นแสงนำพาในทุกเวลาความรู้คือเป็นดังที่สุขสำราญห้องสมุดน่ารักแนวคิดเชื่อคนสูงส่งและคึกคักกิจกรรมเสริมอ่านนั้นหลากน้ำใจเม็ดฝันที่ปลุกงอกงามใหม่อ่านได้ทุกที่เข้าถึงได้ทุกคนความรู้บินไกลให้ใจข้ามขอบฟ้าสร้างฝันให้สูงส่งเป็นแสงนำพาในทุกเวลาความรู้